สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะในช่องพลอยตี้สรุตานะคะสำหรับในคลิปนี้พลอยก็จะมาแชร์ทัศนคติของพลอยนะคะในการจัดการกับความเศร้าแล้วก็ปัญหาแล้วก็ความผิดหวังต่างๆนะคะว่าพลอยจะดีลกับมันได้ยังไงนะคะเพราะว่าคำถามนี้นะคะก็มีหลายคนนะคะคอมเมนต์ถามพลอยมานะคะแล้วก็มีทั้งเพื่อนพลอยก็มาถามพลอยส่วนตัวด้วยนะคะว่าเวลาที่เราผิดหวังเนี่ยเราจะดีลกับมันยังไงนะคะคือพลอยจะบอกว่าเรื่องนี้พลอยไม่ได้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะทุกคนเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะทุกคนก็มีเรื่องราวที่เศร้าเสียใจกันเป็นเรื่องปกติร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะธรรมดามากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนที่เราโตขึ้นเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากหลายๆครั้งที่เราเสียใจจากหลายๆครั้งที่เราผิดหวังนะคะแล้วก็พลอยก็คิดว่าตอนนี้พลอยมีวิธีในการจัดการกับปัญหาได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะคือเริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยพลอยจะมองปัญหาทุกอย่างของพลอยนะคะว่าความผิดหวังด้วยรวมถึงความล้มเหลวต่างๆนะคะว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องธรรมดามองให้ทุกอย่างมันคือเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาตินะคะว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องเจอกับความผิดหวังต้องเจอกับความเสียใจอยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้นะคะแล้วก็เวลาที่เราคิดได้แบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่างั้นก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรแต่ว่าพอยจะมีวิธีคิดเสริมเพิ่มเข้ามาเวลาที่พอยเสียใจหรืออะไรแบบนี้พอยจะคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพอยแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดหวังหรืออะไรต่างๆเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานพอยก็จะได้เรียนรู้ว่าดีที่เราไม่ได้ไปทำเรื่องนั้นดีนะที่เราไม่ได้เรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราไปทำเรื่องนั้นนะเราจะไม่ได้เรื่องนี้นะที่ตอนนี้เรามีความสุขมากๆเลยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดทุกคนนึกออกไหมคะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรามากๆแต่ว่าเราอยากได้เราไปฝืนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ตามที่เราแบบอยากได้เขาทำให้เราเสียใจแต่สุดท้ายแล้วเราจะไปรู้ทีหลังว่าเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เหมาะกับเรามากกว่านะคะคือพลอยก็จะมีทัศนคตินี้มาตลอดเลยแม้กระทั่งเรื่องทั้งผิดหวังไม่ได้ทั้งเรื่องงานนะคะเรื่องความรักหรืออะไรแบบนี้พลอยก็จะมองแบบนี้เวลาที่พลอยมองแบบนี้ปุ๊บมันทำให้พลอยสามารถก้าวข้ามไปได้เร็วนะคะแล้วก็ตอนที่เราแบบจิตตกอยู่อย่างเงี้ยพลอยจะทำยังไงพลอยจะไปทำของที่พลอยชอบไปทำสิ่งที่พลอยชอบนะคะก็คือการทานอาหารอร่อยทานขนมนะคะคุยกับเพื่อนสนิทนะคะอยู่กับแฟนนะคะไปทำสปาคือพลอยจะไปทำของที่พลอยชอบก่อนทำให้จิตใจพลอยแบบดีขึ้นมาแบบนิดนึงก่อนนะคะไม่ไปหมกมุ่นกับความเศร้าเนาะเพื่อที่จะปรับใจของเราให้มาอยู่ในสเตทที่มันสบายขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถคิดอะไรได้ดีมากขึ้นตกตะกอนตกผลึกอะไรบางอย่างที่ทำได้ดีมากขึ้นนะคะพลอยก็เลยจะสามารถก้าวข้ามมาได้เร็วด้วยแนวคิดที่พลอยคิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ย้ายโฟกัสในสิ่งที่แทนที่จะไปหมกมุ่นกับปัญหาไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีวิธีในการแก้ปัญหาหรือวิธีที่ทำให้เราสบายใจขึ้นไปเองอีกนะคะหลังจากที่สมองของเราได้ปลอดโปร่งแล้วนะคะอันเนี้ยพลอยก็เลยจะบอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนพยายามอย่าไปหมกมุ่นกับมันเพราะว่าการที่เรายิ่งแบบไปจมกับปัญหาทุกคนมันยิ่งหาทางไม่ออกมันเหมือนแบบคนแบบจมน้ำแล้วก็แบบเหมือนจะหายใจไม่ออกแล้วก็จะทำทุกอย่างที่มันผิดอะค่ะทุกคนพลอยก็เลยจะบอกว่าในการตัดสินใจทุกอย่างมันควรจะไปตัดสินใจในจังหวะที่ใจสบายที่สุดอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรทำอะไรในจังหวะที่เราเศร้าในตอนนั้นนะคะพลอยจะแชร์ประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับพลอยขึ้นมาเลยว่ามันเป็นเรื่องราวถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพลอยเองพลอยจะมีแนวคิดในการจัดการกับปัญหาให้มันไม่ต้องเศร้ามากเนาะแต่ว่าถามว่าเศร้าไหมมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับแฟนของพลอยนะคะคือคุณยายคือคนที่เลี้ยงเขานะคะแบบเพิ่งเสีย
แล้วคือเขากลับประเทศไม่ได้นะคะคือเขาก็เสียใจมากเพราะว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเพราะว่าเขาใช้เวลาอยู่กับคุณยายของเขาเนี่ยเยอะมากแล้วเขาก็เศร้าที่เขาไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้นะคะแล้วก็เศร้าที่คุณยายเสียด้วยนะคะใน2 วันแรกอะทุกคนพลอยก็เศร้าไปกับเขาด้วยอะคือแบบเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วไม่ใช่เรื่องของพลอยเองพลอยไม่สามารถจะไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบเดียวกับพลอยได้นะคะทีนี้พลอยก็ปลอบเขาเศร้าอยู่กับเขานะคะจนพลอยแบบเครียดไปเอง คือพลอยเครียดมากใน2 วันนั้นทุกคนไม่ทำอะไรไม่ได้เลยทำงานไม่ได้แบบไม่สามารถคิดอะไรใหม่ๆได้ออกเลยพลอยก็เลยวันที่3พลอยก็เลยตื่นมาแล้วพลอยก็คุยกับเขาว่าพลอยไม่เศร้าแล้วได้ไหมคือพลอยไม่เศร้าแล้วนะพลอยไม่ขอตัดสินใจแบบใช้ชีวิตกลับมาเป็นแบบเก่าได้ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขอให้พลอยเศร้าเลยคือไม่ได้อยากให้พลอยเศร้าพลอยใช้ชีวิตของพลอยได้เลยซึ่งพลอยต้องขอบคุณเขาตรงนั้นมากที่เขาเข้าใจนะคะพลอยก็เลยตัดสินใจกลับมาเป็นตัวพลอยแบบปกติเลยนะคะกลายเป็นว่าทุกคนรู้ไหมคะพลอยแบบกลับมาล่าเริงแบบมีความสุขอะไรตามวิถีของพลอยนะคะแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆภายในวันนั้นอ่ะเขาดีขึ้นเลยนะมันเหมือนแบบเป็น energy ที่แบบดึงกันและกันขึ้นมานะคะคือหลังจากวันนั้นเขาก็เริ่มแบบเศร้าน้อยลงแบบน้อยลงแบบน้อยลงไปเลยนะคะจนแบบมาวันนี้วันที่4วันที่5เนี่ยเขาแบบใช้ชีวิตแบบแทบจะกลับมาเป็นแบบปกติแล้วนะคะเพราะว่าพลอยตัดสินใจแล้วว่าพลอยจะไม่เศร้าเวลาที่พลอยไม่เศร้าปุ๊บพลอยก็จะทำทุกอย่างที่มันเป็นปกติของชีวิตพลอยมันเลยไปทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆพลอยด้วยตอนเนี้ยที่แม้ว่าเขาจะเป็นเรื่องที่แบบเจ็บปวดมากๆของเขาอ่ะเขาไม่ได้ไปโฟกัสกับความเจ็บปวดถ้าพลอยยิ่งไปโฟกัสกับความเจ็บปวดของเขาด้วยอ่ะมันก็จะยิ่งดึงกันเศร้าไปอีกนึกออกไหมคะแต่พลอยตัดสินใจที่จะแบบมาเป็นคนที่แข็งแรงพลอยบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวพลอยจะมาเป็นคนที่แข็งแรงให้เขานะตอนนี้มันมีแบบเป็นคู่กันใช่ไหมคะคือถ้าคนหนึ่งอ่อนแอคนนึงต้องแข็งแรงให้แล้วเขาก็มาขอบคุณพลอยทีหลังว่าขอบคุณนะที่แบบเป็นคนที่แข็งแรงให้เขาในเวลาที่เขาแบบเศร้าอยู่นะคะเรื่องนี้พลอยก็เลยจะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของการของ mindset ว่าเราจะเลือกได้ว่าเราจะเศร้าหรือว่าเราจะมีความสุขนะคะซึ่งชีวิตของทุกคนมี choice อยู่แล้วทุกคนต้องห้ามคิดว่าเขาทำให้เราเศร้าทุกอย่างมันคือขึ้นอยู่กับภายในของเราเราตัดสินใจจะทำอะไรเราจะอยู่ยังไงไม่ใช่เหตุการณ์ส่งมาให้เราเศร้าแล้วเราต้องเศร้าเราเลือกได้ว่าเราจะไม่เศร้าในทางไหนแล้วเราจะไปทำอะไรได้บ้างทุกคนคะแบบพลอยคิดอีกอย่างหนึ่งคือชีวิตของคนเราสั้นมากแป๊บเราก็ตายแล้วไม่รู้เราจะตายวันไหนด้วยซ้ำแทนที่เราจะเลือกในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขพัฒนาเบิกบานได้ช่วยเหลือคนอื่นกับเราแบบไปจมกับความเศร้าพลอยรู้เลยว่าพลอยเลือกทางแบบไปทำให้ชีวิตเบิกบานแน่นอนนะคะทำให้ประโยชน์กับคนอื่นแน่นอนนะคะพลอยก็เลยมองว่าเนี่ยถ้ายิ่งพลอยตัดสินใจแบบนี้ซ้ำๆหนทางที่มันจะไปอ่ะก็จะเป็นทางที่ทำให้เรามีความสุขนะคะไม่ใช่ทางที่ทำให้เราเศร้าเพราะว่าถ้ามันยิ่งเศร้ามันก็จะยิ่งเศร้าดาวลงไปเลยอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพลอยแล้วพลอยก็ได้ประสบการณ์มาว่าอ๋อโอเคพลอยรู้แล้วพลอยจะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับความเศร้าของคนอื่นยังไงด้วยนะคะเรื่องนี้พลอยก็เลยจะแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะประมาณนี้นะคะว่าเราจะสามารถดีลกับปัญหาหรือว่าความผิดหวังหรืออะไรต่างๆของเราได้ยังไงบ้างนะคะถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยมีคำถามอะไรในการทั้งเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆด้วยหัวข้ออื่นนะคะก็ถามพลอยมาได้เลยนะคะตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะมีคนไปติดตาม IG พลอยส่วนตัวพลอยนะคะเยอะมากเลยแล้วก็ direct มาหาพลอยมาคุยกับพลอยนะคะพลอยก็ยินดีแล้วก็มีความสุขมากๆที่จะตอบคำถามทุกๆคนนะคะเดี๋ยวพลอยมีเวลาพลอยจะแบบเข้าไปตอบให้นะคะยังไงก็คุยกับพลอยได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ